อุ้ยกบเปิ้นสุดยอดเลยครับหาใครได้กบไม่ไงเพิ่นบอกหมายทานนี่ดีมันไปด้วยกันแล้วนี่พอดีไอ้นี่ลูกไผ่เพิ่นได้อยู่นี่ป้าเราได้ลูกไผ่อยู่บันตะโกนนี่พุ่นนะเขาหากระปูอยู่บันตะโกนหลายแห่งพุ่นนะเพิ่นบอกว่าให้ผ้ามาเนี่ยเพิ่นว่าขอเบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อโอ้หมานกบตัวล่ะโอ้ใครแน่ตัวนี้วันนี้ขอแบ่งก็คือสิบ่แบ่งแล้วเนาะหายากโพดหายากค่ะหาแต่อยู่นี่บ่ครับกบเขามีกบเลี้ยงอยู่บ่กบหาแต่อยู่นี่บ่ค่ะเพิ่งจะมาหานี่ล่ะลงหม้องนี้เลยเห็นบ่ฮะกบได้อยู่นี่หมดเลยบ่ค่ะโอ้ยเอาไปแล้วกอมันน่ะบอกนี่เด้อยายเด้อจำได้กบเด้อโอ้ทีเด็ดแฮงทีเด็ดเพราะว่าอยู่นี่มันซุ่มกว่าอยู่ในหนองใหญ่เด้โอ้ทั้งลงพากันบ่มีหยังเลยอยู่นี่ยังได้กบเนาะโอ้มันติดนี่เนาะที่บ้านผมก็บ่มีแล้วเพราะว่ากบแนวนี้ผมคนอุทุมพรนี่ครับคนอุทุมพรตำบลแขนี่นะแต่ว่านามสกุลผมอยู่นี่หลายนามสกุลแก้วจันทร์อยู่นี่หลายอยู่แก้วจันอยู่ข้างบ้านใดบ้านแถวบ้านตะโกนหรือบ้านเมืองจันทร์เมืองจันทร์ก็หลายเด้ตะโกนก็มีอยู่เด้จันทร์นะแก้วจันทร์หมู่ท่านยังหลายแฮงแต่บนปราสาทนี่แต่ว่าผมก็เห็นงานอยู่ตำบลปราสาทล่ะได้หยังเห็ดหน่อยอุ้ยเอาโอ้ว่าจะได้ปูหลายว่าสิมาขอไปหมกน้ำแหน่ไปย่างกินครับโอ้มันบ่ได้ทุกข์ครับนี่คอยนี่บ่ค่อยมีปูค่ะมันนี่ตามหมอมันเป็นหลายของมันบ่ได้ทุกข์ซ้ำมันจะหากบเห็นก็หากบอย่างนี้คือเห็นบ่ดีว่ามันได้หากบนี่คือลื้อขึ้นที่ซื้อก็เห็นกบเลยเห็นบ่ลื้อขึ้นที่ซื้อนี่ก็เห็นกบเห็นบ่เนาะแมนครับครับนี่ล่ะครับขาดสีได้บินมาขึ้นนกเจ้าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าขาดบ่ได้แท้ๆแม่นขาดบ่ได้แท้ๆโต๊ะแขกก็เจ็บเด้เห็นบ่คนไปหาเห็ดได้อันนั้นยังก็คนไปหาเห็ดพ่อขี่คนไปขี่ไปพ่อเห็ดเห็นบ่ที่คนก็มานั่นน่ะขาดสีได้แม่นบ่ขาดสีได้เนาะค่ะคนขาดเขาสีได้โอ้หนาวอากาศเย็นดีด้วยล่ะครับอากาศทำนี่ดีเลยถ้าบ่มีลมก็สิบ่หนาวปานใดเด้มันมีลมมันก็เลยหนาวเล็กน้อยมันนี่เฮ็ดงานอยู่ไสเมืองจันทร์นี่ผมอยู่เมืองจันทน์นี่อยู่บ้านเก็บง่าพอดีตัวนี้บ้านยังบ้านเก็บง่ามีตำรวจอยู่ตัวเมืองจันทน์มีอยู่ผู้ใดก็พี่จอนหรือผู้ใดนี่ได้แฟนเพิ่นแฟนผู้ใดครับแฟนผู้ใดพี่จอนบ่แฟนพี่จอนบ่ว้ายสุดยอดเลยนะว่าพอแฟนพี่จอนแล้วพอดีผมอยู่บ้านอาล่างนั่นแหละครับโอ้ยครับได้ร้ายอยู่ดีพี่จอนเราเขาเวียนด้วยหรอมื้อนี้ครับโอ้มันโอ้ยเถาย้ายแล้วก็มันเถาย้ายหมันเนาะเพราะโอ้มันเนาะยาเนาะส่งประมาณเท่านี้นี่แหละมือก็ได้แต่ข้างเขาทุมือได้ห่วงเขามื้อนี้ได้กบเอาเพราะว่ากันเนาะขาดสิได้มันต้องเอาเฟื่องขึ้นเนาะแล้วต้องค่อยโศกเนาะเอาที่หลังเพิ่นเนาะแสดงว่าหม้องนี้มันมีสูปีดีกันน่ะมันได้มาอยู่เนาะกบเขียดเนาะครับคืออยู่กันนะ
กึ่งออกมันก็เต้นออกว่าดีกบ ไว้ต้องโศกมันง่ายแหละ มันเข้าง่าย จ้ะ สมัยแต่ก่อนเพิ่นสิเอาอิหยังก็เหล็กแหลมบ่เหล็กแหลมมาดึงมันขึ้น โอ้อันนั้นเพิ่นพูดกับปูมั้ง พูดกับปูแต่ว่าได้กบนำ เอาเล็กดีกว่าอันนั้น อ๋อ เลยก็ในห้องหมูนะถ้าเฮาก็หูหาแล้วมีแต่ผู้ชายแบบนั้นเนาะ อ๋อ หาบ่เป็นหยานเด้ ย่าน ผู้สะหยานงู ย่านงูย่านงู จ้ะ หาซ้ำไปหาเฮ็ดล่ะไปหากบบัดนี้ไปปองูอีกบัดนี้ หลายเด้ โอ้ยทำไมอยู่พุ่นแห่งหลายเลยตอนผมอยู่สนมนะงูหลามแหมโอ้ยหลายอ่ะ แถวนี้เดี๋ยวนี้ก็มันสิหลายอยู่มั้ง งูหลามบ่ หลาย ครับ แถวนี้ปลานี่ แต่ว่า ปลูกอีหยังปลูกก่อน ปลูกอ้อยปลูกย่างอยู่หุ่นมีปลาย่างเด้มันก็เลยหลายงูหลามนะมันเขาไปหลีไปหยังสินะ เป็นตะหยานเนาะ โอ้ผมก็ย่านคือกันเลยผมไปจับงูแหม คันว่างูนี่มันบ่เอานำเนาะหยาน ครับแต่เป็นเงินพอใครแน่อยู่แน่นอน โอ้แน่นอนแท้ต้องหาหมดแล้วหาที่ร้านเขานี่จะค่อยๆเพิ่นแกะเอาเสีย เอาแก้วกบนี่นะ ค่ะจะฟ้องหน้าเพิ่นบ่ลืมเพิ่นบ่ลืมก่อนก็บ่หาลืมของเพิ่นดอก โอ้ ค่ะ เป็นของหน้าเพิ่นพอดี ค่ะจะฟ้องหน้าเพิ่นหาแล้วก็เลย ลง หาที่หลัง ครับ เลยลองใหญ่เอาเครื่องวางอยู่ตรงที่จะปิดเครื่องก็เลยมาหาลูกคนละวันก็ได้หลายชั่วโมงนะ แม่นบ่ อันนี้คือไปซื้อกับเขาเลย ผมสิกลับไปนอนอยู่ตุ้มพรบ่ได้เห็นมาหากบบ่หรือหากับปูเพราะได้สิได้ไปย่างกินกับเขาวนี่นะ อ๋อมันบ่ได้แต่ก่อนอุ้ยหลายอยู่แถวนี้แต่ว่าหากมันเลิกค่อยมีตัวใหญ่นะมีตัวขนาดกลางปีนึงบ่ค่อยมีตัว แถวเมืองจันทน์เป็นไงแถวเมืองจันทน์ ฮะ แถวไอ้ตาโกนไหมตาโกน จากคนบ่เคยไปหอดเขาเสีย บ่ ค่ะบ่เคยไปหา ตาโกนตัวเพิ่นปลูกอิหยังก็ปลูกบักสมโอว่าติ หมู่อันนี้คือคนปลูก ปลูกบักสมโอเพิ่นก็ได้ ปลูกบักว่าปลูกยางแถวนั้นก็ปลูกหลายอยู่แต่ว่าเอียงนั่นเองก็ปลูกหลายอยู่ไปออกสังฆทาน